สร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปคัดเส้นพอดีตัวพร้อมการสร้างแขนเสื้อยกจีบโดยไม่ต้องแยกแพทเทิร์นแขนกระบอกมีเกล็ดข้อศอกคลิปนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนเราไปเริ่มสร้างแพทเทิร์นไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นเสื้อไทยเรือนต้นไซส์ใหญ่นะคะไซส์สำหรับคนอก40เอว33สะโพก43ในสัดส่วนตรงนี้นะคะรอบคอเราจะไม่ใช้รอบคอมาตรฐานเราจะวัดรอบคอของลูกค้ามาเลยเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างไซส์ใหญ่จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อแบบไทยเรือนต้นเสื้อไทยเรือนต้นแบบเข้ารูปพอดีตัวมาดูวิธีเก็บทรงนะคะว่าเก็บตรงไหนส่วนไหนจะทำให้ทรงเสื้อของเราออกมาสวยตรงนี้จะพาทำเกล็ดแบบเข้ารูปแบบเก็บทุกสัดส่วนเลยนะคะตรงนี้จะมีเกล็ดไหลด้านหลังด้วยนะคะจะตัดต่อแบบคัดเส้นแล้วก็จะมีเกล็ดด้านหน้ามาดูวิธีทำนะคะเริ่มแรกนะคะเราบวกหลวมไว้ก่อนบวกหลวมให้เรียบร้อยตัวนี้จะพาทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะเพราะว่าลูกค้าตัวใหญ่ไซส์ใหญ่จะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังสัดส่วนของหน้าอกที่จะบวกนะคะบวกไป8เซนบวกไป8เซนหรือ10เซนก็ได้นะคะถ้าชอบแบบไม่พอดีตัวมากให้บวกไป10เซนนะคะเพราะว่าไซส์ใหญ่ในส่วนของเอวจะบวกอยู่ที่6เซนถึง8เซนนะคะในส่วนของสะโพกบวก6เซนถึง8เซนนะคะบวกแล้วเราหาร4แล้วไว้เรียบร้อยเลยนะเราจดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้ตัวนี้ของก้อยบวกรอบอกจะอยู่ที่44นิ้วนะคะแต่ก็จะมาแปลงเป็นหลักเซนเนาะบวกรวมเรียบร้อยนะคะก็จะจดตัวเลขเอาไว้รอบคอลูกค้าวัดมา40เซนหาร6ไปเลยนะคะรอบคอ40เซนหาร6ไปเลยเพราะว่าตัวใหญ่เราจะใช้รอบคอมาตรฐานไม่ได้แล้วนะรอบคอมาตรฐานก็คือ36เราจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตัวใหญ่นะคะมาเริ่มเลยค่ะเป็นกระดุมหน้านะคะเป็นกระดุมหน้าอันดับแรกเลยเราจะวัดออกจากริมกระดาษออกไปคือไว้เผื่อติดกระดุม2เซนครึ่งนะคะ2เซนครึ่ง2เซนครึ่งแล้วติ๊กเอาไว้นะคะแล้วขีดเส้น2เซนครึ่งนะคะอย่าให้เกิน2เซนครึ่งนะคะถ้าเกิน2เซนครึ่งเยอะไปนะถ้า3เซนจะเยอะไปนะ2เซนครึ่งนี่กำลังดีนะคะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นนะคะขีดเส้นเลยขีดเส้นที่เราขีดจะเรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะพอเราได้เส้นกลางหน้าเสร็จเราจะตีกรอบเสื้อการตีกรอบเสื้อเราจะวัดจากเส้นกลางหน้าที่เราขีดเข้ามานะคะคือเส้น2เซนครึ่งนะคะไม่ใช่เส้นด้านนอกกระริมกระดาษนะคะด้านนอกริมกระดาษไม่ได้นะเดี๋ยวเสื้อจะฟิตการตีกรอบเสื้อเหมือนเดิมนะคะนำส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรานะคะบวกรวมเรียบร้อยหาร2นะคะแล้ววัดออกไปจากเส้นกลางหน้าเท่ากับรอบสะโพกที่เราบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2นะคะวัดออกไปเลยค่ะก้อยจะยื่นกระดาษก้อยพับกระดาษเอาไว้ด้านในค่ะบวกรวมเรียบร้อยหาร2เลยค่ะแล้วพับออกไปเลยจากเส้นกลางหน้านะคะติ๊กเอาไว้จากเส้นกลางหน้าเท่ากับสะโพกเราหาร2ติ๊กเอาไว้ค่ะพอติ๊กเสร็จเราขีดเส้นเลยนะเพื่อนค่ะขีดเส้นเลยขีดเส้นยาวลงไปถึงด้านล่างและขึ้นมาถึงด้านบนเราจะได้เส้นกลางหลังนะคะเราจะได้เส้นกลางหลังเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังค่ะค่ะเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวก็เช็คกล้องก่อนนะเดี๋ยวเช็คกล้องก่อนนะคะว่าเต็มจอไหมจะได้ไม่เสียเวลาดูก็เช็คกล้องก่อนทำคนเดียวก็จะขาดเขินหน่อยเนาะแต่ก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขาวัดลงมาจากริมกระดาษขวามือของเรานะคะวัดลงมาเลย10เซนมาตรฐานนะคะตรงนี้ใช้10เซนมาตรฐานจากริมกระดาษนะคะลงมาแล้วขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะแล้วขีดเส้นเชื่อมหากันก็ขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะในส่วนของหลังที่เราทำได้แล้วของกลางหลังก็ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะเกะกะเพราะลูกค้าไส้ใหญ่เนาะขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะ
เคจะได้มองเห็นทุกเส้นนะคะก็จะพยายามทำให้มองเห็นทุกเส้นกันนะแป๊บหนึ่งนะคะแต่งกระดาษเขาก่อนเขางออยู่โอเคเรียบร้อยเส้นคอเราได้แล้วนะคะเส้นคอเราได้แล้ววัดจากริมกระดาษลงมา10 เซนมาตรฐานได้เราจะได้เส้นคอแล้วขีดเส้นเชื่อมนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะนี่ค่ะยาวหน้าของเราวัดได้เท่าไหร่ขีดลงมาเลยค่ะขีดเส้นเชื่อมค่ะเราจะได้เส้นเอวนะคะเราจะได้เส้นเอวจากเส้นเอววัดลงมานะคะ20 เซนมาตรฐานค่ะ20 เซนมาตรฐานแบ่งครึ่ง10 เซนค่ะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐาน20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนมาตรฐานนะคะ10 เซนที่แบ่งครึ่งเราจะได้เส้นสะโพกบนนะคะก็สะโพกเล็กนั่นแหละเส้นเดียวกัน20 เซนขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นสะโพกล่างค่ะต่อมาเส้นคอกับเส้นเอวนะคะเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งค่ะคอกับเส้นเอวแบ่งครึ่งค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นหน้าอกนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นหน้าอกค่ะเส้นหน้าอกกับเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเส้นคอกับเส้นหน้าอกแบ่งครึ่งค่ะติ๊กเอาไว้แบ่งครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะเขียนไว้เลยค่ะสะโพกเล็กเอวอกบ่าเส้นคอเส้นหลักๆเราได้แล้วต่อมาเราจะมาขีดด้านล่างก่อนคือการหาเส้นสะโพกก่อนนะคะสะโพกของตรงนี้ก้อยบวกหลวมเรียบร้อยแล้วหาร4สะโพกลูกค้าได้ 27.5 เราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังวัดจากเส้นกระดาษวัดจากกลางหน้าตรงนี้ที่เราขีดเส้นมาคือเส้นเกยติดกระดุมคือตรงจุดนี้ถูกต้องไหมคะวัดเข้ามาเท่ากับ 27.5 ถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยนะคะ27.5 ติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้เลยค่ะติ๊กไว้ชิ้นหน้าเราบวกไปอีก1 เซนก็คือ 28.75 นะคะบวกไปอีก1 เซนนะคะในส่วนของชิ้นหน้านะติ๊กไว้เลยพอในส่วนของสะโพกเราลบของชิ้นหน้าเราบวกชิ้นหลังเราลบไป1ตรงสะโพกเขาจะพอดีอัตโนมัตินะคะจากจุดนี้มาจุดนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 26.75 ไม่ใช่ค่ะก็จะเหลืออยู่ที่ 25.75 ถูกไหมคะเดี๋ยวก้อยเช็คก่อนนะคะเซนสะโพก 27.5 วัดออกไปนะคะ27.5 วัดออกไปแล้วจุดเอาไว้แล้วบวกไปอีก1 เซนก็คือชิ้นหน้าชิ้นหลังก็จะพอดีอัตโนมัตินะคะตรงในส่วนของสะโพกนะคะในส่วนของสะโพกติ๊กเอาไว้คือเส้นนี้ต่อมาหน้าอกนะคะหน้าอกตัวนี้หาร4เรียบร้อยแล้วได้ 25.5 วัดจากเส้นกลางหน้าตรงนี้ออกไป 25.5 ถึงตรงไหนติ๊กไว้เลย 25.5 ถึงไหนติ๊กไว้ค่ะติ๊กไว้แล้วบวกไปอีก1 เซนนะคะบวกไปอีก1 เซนนี่ค่ะคือเส้นหน้าอกต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะคะเราก็วัดจากเส้นกลางหลังของหน้าอกออกมาเลยค่ะคือ25.5 ถึงตรงไหนเราติ๊กไว้ก่อน 25.5 ถึงตรงนี้ถูกต้องไหมคะแล้วเราลบไปเหลือลบไป1 เซนจะเหลือ 24.5 ถูกต้องไหมคะนี่ค่ะด้านหลังจะเหลือ 24.5 เพราะเราจะต้องลบเพราะว่าด้านหน้าเราบวกไป1 เซนเราใช้เส้นนี้เสร็จเราขีดโยงหาเส้นสะโพกด้านล่างนะคะชิ้นหน้านี่ค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะชิ้นหน้าจะใหญ่กว่าชิ้นหลังต่อมาเราจะมาหาเส้นอกสูงอกห่างหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะในส่วนของอกห่างนะอกห่างหาร2วัดออกไปเลยค่ะอกห่างของเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็วัดออกไปเลยนะคะนี่ค่ะจากเส้นกลางเส้นดินสอนะคะเส้นกลางขีดเส้นฉากลงไปถึงเส้นสะโพกเล็กนะคะในส่วนของอกห่างนี่ค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะปลายเกล็ดของชิ้นหน้าวัด
ให้ให้ใช้ดุลพินิจของเส้นหน้าท้องนะคะเดี๋ยวค่อยคำนวณหาปลายเกล็ดตรงนี้นะคะต่อมาเราจะมาหาอกสูงวัดทะแยงจากเส้นคอลงไปเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้นะคะของเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่วัดทะแยงจากเส้นคอจุดนี้ลงไปนะคะคือเส้นอกสูงเนาะวัดลงไปเลยค่ะวัดทะแยงค่ะติ๊กเอาไว้ค่ะติ๊กเอาไว้เลยในส่วนนี้เราจะมาหาเกล็ดนะคะเราจะมาหาเกล็ดเส้นหน้าท้องเราบวกรวมเราบวกไปอยู่ที่6เซนหน้าท้องบวกรวมอยู่ที่6เซนนะคะตรงนี้ต้องเช็คด้วยนะคะบวกรวมเรียบร้อยได้เท่าไหร่แล้วเราวัดออกไปตรงเส้นหน้าท้องตัวนี้ได้27หาร4เรียบร้อยได้27เซนในส่วนของชิ้นหน้านะคะ27เซนได้26เซนเนาะก้อยพูดผิดได้26เซนติ๊กเอาไว้แล้วบวกไป1เซนก็จะอยู่ประมาณนี้คือเส้นนี้ของชิ้นหลังเขาก็จะพอดีอัตโนมัตินะคะในส่วนที่สะโพกกับหน้าท้องจะเหมือนกันนะคะจะเท่ากันก็ใช้เส้นนี้เลยต่อมาเราจะมาหาเส้นเอวให้เวลาเราหาเอวเนาะเอวปกติก็จะมีบางท่านก็บอกว่าจะให้บวกเกล็ดอยู่ที่3เซนตรงนี้มันไม่ใช่กฎบังคับนะคะไม่จำเป็นต้อง3เซนบางทีอาจจะน้อยกว่า3เซนก็ได้บางทีอาจจะเป็น2เซนก็ได้เพราะว่าบางท่านอาจจะเอวหนานะคะแต่ถ้าเป็นชุดนี้ตัวนี้จะทำให้พอดีอยากจะช้อนเอวให้สวยวัดจากเส้นข้างนะคะเข้ามาเลย2เซนครึ่งติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคำนวณเกล็ดนะคะจากตะเข็บข้างตรงนี้เส้นนี้เข้าไป2เซนครึ่งนะคะติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคำนวณเกล็ดต่อมาเราจะมาหาเส้นเอวเราบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะตัวนี้ได้ 8.25 จะวัดออกไป 8.25 วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนะคะโอ้ไม่ใช่ค่ะขอโทษที21เซนค่ะ21เซนหาร4เรียบร้อยแล้ว21เซน21ถึงตรงนี้20ถึงตรงนี้แล้วบวกไปอีก1เซนในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราติ๊กเอาไว้ช่องนี้ที่เราวัดจากเส้นข้างเข้ามา2เซนครึ่งช่องนี้มาแล้วจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนเราเช็คเลยตรงนี้2เซนครึ่งเกล็ดจะได้อยู่ที่2เซนครึ่งนะคะอันนี้ไม่งงเนาะเราจะช้อนเอวให้สวยตรงข้างๆเราก็วัดจากตะเข็บข้างเข้าไว้ก่อนมาไว้ก่อนคือ2เซนครึ่ง2เซนครึ่งเราติ๊กไว้เลยคือตรงนี้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังติ๊กไว้ก่อนที่นี่เราจะมาคำนวณเอวแล้วค่อยหาเกล็ดเอวเราบวกรวมเรียบร้อยหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาตัวนี้ได้21ครึ่งวัดจากกลางหน้าออกไป21ครึ่งถึงตรงนี้แล้วบวกไป1เซนนะคะเพราะว่าชิ้นหน้าเราทำใหญ่กว่าบวกไป1เซนก็คือตรงนี้ช่องตรงนี้เราวัดซิว่ากี่เซนคือจำนวนใหญ่ของเกล็ดนะคะคือจำนวนใหญ่ของเกล็ดวัดเลยอันนี้ได้2เซนครึ่งได้2เซนครึ่งเราก็มาใส่เกล็ดตรงชิ้นหน้าเลย2เซนครึ่งเซนก็จะปัดมาอยู่ด้านหน้าของกลางหน้าครึ่งเซนนะคะประมาณนี้ในส่วนของครึ่งเซนก็จะปัดมาอยู่ของกลางหน้าอีก2เซนก็จะผลักมาอยู่ด้านตะเข็บข้างนะคะจะเกิดเส้นลักษณะนี้ตรงปลายเกล็ดนะคะจะเพราะว่าสะโพกเส้นหน้าท้องเขาใหญ่พอๆกับเส้นสะโพกเลยนะคะฉะนั้นปลายเกล็ดจะไม่ยาวมากปลายเกล็ดก็จะอยู่ที่ประมาณ3เซนจากเส้นสะโพกเล็กประมาณนี้นะคะประมาณนี้แล้วขีดเส้นลงไปเลยค่ะขีดเส้นหาเส้นเกล็ดปลายเกล็ดนี่ค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะวัดจากเส้นกลางหลังเข้ามานะคะตรงนี้ก็จะมองว่าชุดเสื้อไทยเรือนต้นเขาจะไม่นิยมต่อกลางหลังเพราะว่าเป็นกระดุมหน้าเสื้อไทยเรือนต้นจะไม่นิยมต่อกลางหลังถามว่าต่อได้ไหมต่อได้ในกรณีที่ลูกค้าที่เอวเล็กสะโพกใหญ่แต่ตัวนี้ก็ไม่ต่อกลางหลังนะคะจะทำเป็นสันทบให้ลูกค้านะคะเพราะลูกค้าเอวไม่ได้เล็กก็จะทำแบบสันทบเลยก็วัดออกจากเส้นกลางหลังออกมาเท่ากับเอวที่เราบวกรวมเรียบร้อยหาร4ตัวนี้ได้21นิ้ววัดออกมาเลยนะจากเส้นเอวออกมา21นิ้วถึงไหนขอโทษค่ะ21เซนแล้วติ๊กเอาไว้แล้วก็ลบออกไปก็จะเหลืออยู่ที่20เซนด้านหลังเราจะลบคือ20เซนตรงนี้ทีนี้เราก็เช็คเลยค่ะจากช่องนี้มาถึงช่องนี้คือเท่าไหร่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดก็คือ2เซนครึ่งเท่ากันกับของด้านหน้านะคะต่อมาเราจะมาหาช่องปลายของเกล็ดเราจะทำยังไงคือวัดจากเส้น
วัดจากจุดที่เราบวกเกล็ดแล้วเรามาหาเส้นกลางหลังแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งตัวนี้อยู่ที่9 นิ้วก็แบ่งครึ่งก็คือ4 นิ้วครึ่งปกติแล้วเขาจะใช้กลางหลังนะคะเวลาคำนวณเกล็ดคือใช้เส้นอกห่างของด้านหน้าจะทำอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ทำก็จะใช้แบบวิธีคำนวณแบบนี้มันก็ไม่แปลกนะคะก็ชอบทำอย่างนี้เพราะว่าช่องไฟของเสื้อมันจะพอดีนะคะพอเราได้เส้นกลางอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะขีดเส้นตรงลงไปหาเส้นฉากลงไปเลยนะคะขีดเส้นฉากลงไปลักษณะนี้ปลายเกล็ดก็จะวัดจากเส้นสะโพกบนลงมาประมาณ3 เซนอย่าให้เกินนั้นนะคะเพราะว่าหน้าท้องใหญ่นะอย่าให้เกินนั้นประมาณนี้แล้วทีนี้ในส่วนของด้านหลังจะแบ่งเกล็ดให้เท่ากันจะทำไม่เหมือนด้านหน้านะคะเพราะด้านหน้าที่เราทำที่เราแบ่งข้างมา2 เซนด้านหน้ากลางตัวเราครึ่งเซนคือเราต้องการจะช้อนอกนะคะแต่ด้านหลังนะเราจะแบ่งเกล็ดให้เท่ากัน2 เซนครึ่งเราก็แบ่งไปเลยค่ะข้างละเท่ากันข้างนี้เท่าอีกครึ่งหนึ่งข้างนี้เท่านึงนะคะข้างละเท่ากัน1 เซนนิดๆนะคะข้างละ1 เซนนิดๆนี่ค่ะแล้วเราก็ขีดเส้นเลยนะคะเราขีดเส้นปลายเกล็ดเลยค่ะแบบนี้เลยนะนี่ค่ะในส่วนของเกล็ดเรียบร้อยนะคะในส่วนของเกล็ดเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะมาหาเส้นช่วงด้านบนหาเส้นด้านบนวัดจากเส้นอกลงมาประมาณ10 เซนประมาณ10 เซนตัวใหญ่เนาะ10 เซนคือขีดเอาไว้คร่าวๆตรงนี้คือเส้นใต้อกเดี๋ยวจะช้อนอกนะคะเดี๋ยวจะช้อนอกค่อยว่ากันนะคะเราจะมาหาตรงเกล็ดด้านไหล่ของด้านบนเพื่อที่เราจะช้อนอกให้สวยนะคะว่าเราจะทำยังไงตรงกรอบคอรอบคอ40 หาร6นะคะตรงนี้รอบคอ40 หาร6ได้ 6.6 จะไม่ใช้รอบคอมาตรฐานนะรอบคอหาร6ได้ 6.6 แนวตั้งของคอด้านหน้าจะบวกไป1 เซน 6.6 บวกไปอีก1 เซนนะคะ 6.6 ถึงไหนก็ติ๊กไว้ก่อนนี่ค่ะแล้วบวกไปอีก1 เซนคือแนวสูงของคอได้ 7.6 นะคะวัดออกมาขึ้นมาจากเส้นคอคือ 7.6 แนวนอนของคอเราจะบวกไปครึ่งเซน 6.6 บวก 0.5 นะคะ 6.6 บวก 0.5 บวกไปอีกครึ่งเซนก็จะได้7จุดเดี๋ยวนะคะใช้กะไปเลยนะคะก็ใช้ติ๊กเอาเลย 6.6 อยู่ตรงนี้แล้วบวกไปอีกครึ่งเซนนี่ค่ะก็คือเส้นนี้แล้วตีฉากขึ้นไปเลยนะคะแล้วตีฉากขึ้นไปเลยแนวนอนของคอบวกครึ่งเซนแนวตั้งของคอบวก1 เซนในส่วนของคอหน้านะไม่ลืมนะคะสูตรนี้เลยใช้ได้กับทุกไซส์นะคะแนวตั้งของคอเราก็แบ่งครึ่งนะคะ 7.6 แบ่งครึ่งเลยค่ะนี่ค่ะแบ่งครึ่งให้เท่ากันนะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลนะคะเราจะได้เส้นไหลหาร2นะคะไหลหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากเส้นกลางหน้านะคะวัดเท่าไหร่ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากเส้นกลางหน้าไหลหาร2เลยค่ะของเพื่อนๆเท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะวัดจากเส้นกลางหน้านะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เลยติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นจากคอสูงลงไปหาเส้นไหลแล้ววัดจุดนี้มาจุดนี้ว่ากี่เซนตรงนี้14 เซนเขียนไว้14 เซนเขียนไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลัง14 เซนแบ่งครึ่งนะคะ14 เซนแบ่งครึ่งคือ7 เซนนี่ค่ะเราได้เส้นลักษณะนี้แล้วขีดเส้นตรงนี้โยงลงไปหาเส้นอกสูงนะคะเพื่อนค่ะโยงลงไปหาเส้นอกสูงนี่ค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้บ่าหน้าหารไว้เลยนะคะบ่าหน้าหาร2ไว้เลยแล้วจดตัวเลขเอาไว้เราจะวัดพับเวลาเราพับกระดาษจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาบ่าหน้าอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จดไว้ก่อนคือบ่าหน้าต่อมาเราจะมาหาเส้นเกล็ดตรงนี้เราจะหาแบบไหนเราก็จะหาแบบสูตรนี้นะคะทรงจะได้สวยๆเพื่อนๆดูดีๆนะคะตรงนี้จะทำไม่ยากหรอกพับเส้นที่เราขีดโยงแบ่งไหลตรงนี้ครึ่งหนึ่งมาหาเส้นอกสูงแล้วพับเส้นพับกระดาษอย่างนี้นะคะแล้วจดตัวเลขเอาไว้คือ14 เซนของตรงนี้นะคะ14 เซนที่เราจดเอาไว้จำตัวเลขเอาไว้แล้วก็เส้นบ่าที่เราหาร2แล้วจำเอาไว้นะคะเราเขียนไว้ตรงกระดาษเราเลยจะได้มองเห็นพับมาหาเส้นอกสูงค่ะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะพับแล้วใช้มือเรากดลงไปเส้นไหลที่เราแบ่งครึ่งให้ตกถึงเส้นไหลตรงนี้นะคะตกถึงเส้นไหลตรงนี้นี่ค่ะกดลงไปเลยนี่ค่ะกดลงไปให้ถึงพอตกปุ๊บไอ้เส้นนี้กับเส้นนี้ช่างเขาจะไปอยู่ไหนเรื่องของเขาเราเส้นนี้ให้ตรงพอเราเส้นนี้ให้ตรงพอเส้นนี้ให้ตรงเส้นนี้พอจุดนี้พอนะคะพอจุดปุ๊บเราจะวัดของไหล่ที่14 เซนที่เราวัดเอาไว้ที่เราจดตัวเลขเอาไว้ให้มาถึงเส้นนี้14 เซนถึงตรงไหน
เราวางนะคะวางไม้มันระวางไม้บรรทัดเราเลยนะคะดูนะคะ14 เซนจากจุดนี้มาจุดนี้จะต้องให้ได้14 เซนสำหรับเสื้อของก้อยนะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ต้องให้ได้ทำให้ได้อย่างนี้นะคะนี่ค่ะ14 เซนถึงตรงนี้ติ๊กเอาไว้เลยนี่ค่ะแล้วก็ติ๊กตรงนี้เราขีดเส้นยาวนี่ค่ะขีดเส้นยาวตรงนี้ติ๊กเอาไว้ต่อมาในเส้นบ่าที่เราหาร2เอาไว้วัดจากเส้นกลางดินสอตรงนี้นะคะตรงนี้คือบ่าที่เราหาร2ติ๊กเอาไว้คร่าวๆแล้วก็เปิดกระดาษออกมาความกว้างของเกล็ดจะได้แบบนี้เราจะไม่คำนวณหาตามอกนะคะเราทำวิธีนี้อกเราจะได้สวยๆนะนี่ค่ะเราได้แล้วความกว้างของเกล็ดไหล่หน้านะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราจะมาโค้งสัดส่วนก้อยขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษจะโค้งให้เพื่อนๆดูใช้แม่บรรทัดหัวนกแก้วนะคะวางทรงนี้ให้สังเกตเส้นนี้นะคะให้สังเกตเส้นนี้เส้นเกล็ดตรงนี้แล้วมาหาโยงหาเส้นเอวตรงนี้เกล็ดเอวของเส้นด้านล่างวางไม้บรรทัดนะคะส่วนนี้วางจากเกล็ดนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูเส้นนะคะให้เข้าบาลานซ์กันหาเส้นเอวนะคะให้เข้าบาลานซ์กันแล้วค่อยขีดนะคะเพื่อนค่ะให้เข้าบาลานซ์กันกับจุดนี้นี่ค่ะอย่าให้หักนะคะขีดยาวลงมาเลยนี่ค่ะขีดครั้งเดียวพอนี่ค่ะต่อมาเราจะมาโค้งเกล็ดอีกด้านนี้ตรงนี้เราจะช้อนเวลาเราโค้งตรงนี้นะคะใช้ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราอันนี้ดูความเหมาะสมนะคะวางเลยค่ะจุดนี้นะนี่ค่ะจุดนี้นะวางตรงจุดยอดอกนะคะนี่ค่ะวางให้เขาโค้งสวยๆเห็นตรงนี้ไหมคะนี่ค่ะโค้งเลยวางให้ได้ระดับก่อนนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาใช้ตรงมุมนี้โค้งนะคะทุกส่วนของไม้บรรทัดดูเคิร์ฟนะเขามีประโยชน์หมดทุกที่ตรงนี้ก็ได้ถ้าเขาโค้งเยอะเราก็ใช้ตรงนี้ทุกที่หาใช้ได้หมดเราจะช้อนอกนะคะเห็นไหมคะเราจะได้ทรงอกสวยๆโอเคด้านหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาเราจะมาหาในส่วนของชิ้นหลังก็ขออนุญาตหมุนกระดาษตรงนี้เรียบร้อยนะคะอันนี้บ่าหน้าเดี๋ยวจะมาหาส่วนของด้านหลังนะคะเพื่อนขาเดียวนะทีละขั้นตอนค่ะทรงเสื้อนี้จะละเอียดนิดนึงต่อมาเราจะมาหาเส้นยาวหลังวัดขึ้นมาเท่ากับนี่ค่ะเท่ากับที่เราวัดได้ของเพื่อนๆเท่าไหร่วัดขึ้นมาวันนี้ลูกค้าวัดเป็นหลักนิ้วมาเดี๋ยวนะก้อยจะเช็คจากเส้นเอวขึ้นมาลูกค้าวัดยาวหลังมาให้อยู่ที่16 นิ้ว16 นิ้วครึ่งก้อยมองว่า16 นิ้วค่ะจุดไว้เลยค่ะ16 นิ้วครึ่งจุดไว้ตรงนี้อันนี้ลูกค้าวัดเป็นนิ้วก็เช็คเลยก็จะจุดไว้เลยจุดเอาไว้เลย16 นิ้วครึ่งแล้วทีนี้ก้อยจะเช็คจากเส้นคอขึ้นมาว่าเขาเกินไป5 เซนไหมอันนี้ไม่เกินนะคะก็ใช้ของยาวหลังลูกค้าเลยขีดเส้นฉากค่ะขีดเส้นฉากมาแล้ววัดจากเส้นคอแนวนอนของคอหลังเท่ากับแนวสูงของคอหน้านะคะคือ7เซนกับ7.6 เซนคือรอบคอ30รอบคอ40หาร6ได้6 6.6 บวก1 เซนคือแนวนอนของคอหลังนะคะก็คือ 7.6 นี่ค่ะ 7.6 จุดไว้ตรงนี้แล้วขีดเส้นฉากขึ้นมาในส่วนของคอหลังขีดเส้นฉากขึ้นมาจะวัดขึ้นมา2 เซนครึ่งตามสัดส่วนไซส์ของลูกค้านะคะเพราะลูกค้าไซส์ใหญ่จะวัดขึ้นมา2 เซนครึ่งเลยค่ะจากจุดนี้นะคะต่อมาเราจะมาหาเส้นไหล่หลังเราจะหายังไงก็ทำเหมือนเดิมค่ะบ่าหลังเส้นไหล่หลังเส้นบ่าวัดออกมาเลยนะคะคือหาร2บ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะวัดออกมาเลยค่ะตรงนี้แล้วขีดเส้นขึ้นมาบังคับคือ7 เซนจากเส้นบ่า7 เซนติ๊กเอาไว้จากเส้นคอกับเส้นคอสูงหลังตรงนี้จุดนี้และจุดนี้วัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งตรงนี้คือ7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งก็จะได้3 เซนครึ่งนิดๆนะคะแล้วก็ใช้ส่วนหนึ่งของจากจุดนี้มาต่อจากตรงนี้วัดเพิ่มขึ้นมาคือ3 เซนครึ่งนิดๆตรงนี้เราจะได้เส้นไหล่ทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมต่อมาไหล่
ตรงนี้เราเขียนเอาไว้14เซนถูกต้องไหมคะ14เซนตรงส่วนของด้านหลังเราจะทำเกล็ดไหลด้วยเพราะเราจะต้องการที่จะได้สัดส่วนตรงนี้เข้าให้สวยเวลาเราคัดเกล็ดจะบวกเกล็ดไป2เซนไหล่14เซนที่เราจดเอาไว้บวกไป2ก็จะเป็น16เซนฉะนั้นวัดจากคอสูงหลังมาหาเส้นไหล่คือ16เซนนะคะ16เซนนี่ค่ะติ๊กเอาไว้16เซนติ๊กเอาไว้นี่ค่ะขีดเส้น16เซนแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้16เซนแบ่งครึ่งก็จะได้8เซนนะคะ8เซนติ๊กเอาไว้8เซนวางไม้บรรทัดให้เป็นมุมฉากนะคะวางไม้บรรทัดให้เป็นมุมฉากลักษณะนี้นะคะขีดลงไปค่ะปลายเกล็ดของด้านหลังยาวอยู่ที่10เซนตัวนี้ก็จะทำอยู่ที่10เซน8เซนถึง10เซนก็ได้นะคะตรงนี้เกล็ดเราบวกไป2เซนเราจะแบ่งครึ่งข้างละเท่ากันก็คือข้างละ1เซนถูกต้องไหมคะข้างละ1เซนนี่ค่ะอันนี้ก็ทำเกล็ดผิดขอโทษทีก็ทำเกล็ดผิดนะคะเดี๋ยวนะค่อยสับสนขอโทษค่ะก็ลืมไปว่าเป็นเสื้อเข้ารูปไม่ใช่เสื้อตัวปล่อยขออนุญาตลบนะคะเดี๋ยวไม่สวยตรงนี้เส้นไหลอันนี้โอเคแล้วเส้นนี้ถูกต้องเส้นนี้ถูกต้องวัดเส้น16เซนแบ่งครึ่งคือ8เซนได้ตรงนี้จากจุดที่เราแบ่งครึ่งนะคะจากจุดที่เราแบ่งครึ่งขีดโยงลงไปนะคะขีดโยงลงไปหาเส้นเอวตรงนี้นะคะขีดลงไปเลยนี่ค่ะแล้วจะจุดตัดเกล็ดตรงนี้นะคะถูกต้องไหมคะจุดตัดเกล็ดตรงนี้ทีนี้เกล็ดเราจะแบ่งครึ่งข้างละ1เซนนี่ค่ะเกล็ดยาว8เซนนี่ค่ะเมื่อกี้ก็ทำผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นเสื้อเข้ารูปต้องทำแบบนี้นี่ค่ะขีดเกล็ดลักษณะนี้นะคะได้แล้วตรงนี้ได้แล้วในส่วนของเกล็ดนะในส่วนของเกล็ดเราได้แล้วค่ะไม่งงเนาะเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งไหล่นะคะวัดมาได้เท่าไหร่16เซนแบ่งครึ่งเป็น8เซนคือจุดนี้8เซนขีดเส้นยาวหาเส้นเอวตรงนี้เส้นตะเข็บข้างของกลางหลังนะคะตรงนี้ตรงกลางเกล็ดตรงนี้นะคะเอาเส้นข้างๆขีดเส้นยาวลงไปนะคะแล้วจุดตัดเกล็ดของเกล็ดทรงเขาอยู่เส้นหน้าอกขีดไปนะคะเป็นเส้นนี้ต่อมาเกล็ดของด้านข้างของด้านไหล่เราจะแบ่งครึ่งข้างเท่ากันเราบวกเกล็ดไป2เซนเราก็จะแบ่งครึ่งข้างละ1เซนก็ขีดเส้นตัดลงไป8เซนถึง10เซนนะคะความยาวของเกล็ดนะไม่งงนะตรงนี้รักแร้54เซนบวกรวมเรียบร้อยนะคะโค้งเบาๆก่อนจะวัดลงมาจากเส้นอกประมาณ1เซนไว้ก่อนเบาๆนะคะเพราะว่าจะต้องคว้านลงอยู่แล้วถ้าไม่พอใช้ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะวางไหล่ตรงไหล่กับเส้นบ่าตรงนี้เขาหักก็จะเถิบออกมาเดี๋ยวเขาจะมาเก็บตรงนี้นะคะก็จะเถิบออกมาในส่วนของบ่าหลังเขาหักถูกต้องไหมคะเพราะเราบวกเกล็ดออกมาแต่เราจะมาเก็บตรงนี้แทนถูกต้องไหมคะจะวัดออกมาจากเส้นบ่าหลังของลูกค้าจริงประมาณ2เซนเดี๋ยวเราค่อยเก็บตรงเส้นนี้เพื่อที่เราจะโค้งรักแร้ให้สวยงามนะคะเราโค้งวงให้สวยงามเส้นจริงเขาอยู่ตรงนี้นะคะเส้นบ่าหลังแต่มันหักจะเถิบออกมาเดี๋ยวเราค่อยเก็บตรงเกล็ดเพราะว่าเป็นเสื้อเข้ารูปโค้งเลยค่ะชิ้นหน้ารักแร้หน้าเหมือนกันโค้งเลยค่ะเช็คซิว่าได้54ไหมนะคะวงนี้เลย54ไหมวงแขนหน้าและแขนหลังวงเลยไม่ได้นะคะต้องปรับลงตรงนี้ในส่วนของรักแร้เวลาเราปรับลงนะให้ปรับลงได้เต็มที่อย่าให้เกินเส้นอกสูงนะคะปรับลงมาเลยในจุดนี้ปรับลงมาเลยค่ะขีดเส้นโค้งใหม่ค่ะ
ช็ครักแร้ใหม่เลยค่ะเอาลงมาอีกนิดนึงใช้เส้นนี้เลยค่ะปรับจนกว่าเราจะได้นะคะนี่ค่ะตรงนี้รักแร้54ไม่ใช่มั้ง52อันนี้52เองไม่ใช่54เนาะก็คำนวณผิดรักแร้จริงๆแล้ว54โอเคอันนี้ได้แล้ว54ต่อมาเราจะมาโค้งเอวนะคะเราจะมาโค้งเอวขีดเลยค่ะช้อนเอวนะคะเช็คหน้าอกนะคะว่าหายไหมหน้าอกเขาวัดเลยจุดนี้จะไม่ให้อกหายนะคะถึงเส้นกลางอกไม่หายนะคะเดี๋ยวเช็คเอวด้วยอย่าให้เอวหายนะคะไม่หายนะคะทุกอย่างได้ต่อมาเราจะมาทำตรงคอนะคะเราจะมาทำของส่วนของตรงคอตรงนี้ได้แล้วตัวความยาวของเสื้อตามที่เรากำหนดส่วนมากจะทำยาวอยู่ที่เส้นหน้าเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพกล่างขีดเลยค่ะค่อยปรับเลยนะตรงนี้เลยนี่ค่ะปรับชายขึ้นมาประมาณครึ่งเซนขีดโค้งชายค่ะเดี๋ยวจะมาแปรงคอนะนี่ค่ะตรงส่วนเดี๋ยวคอเดี๋ยวจะพาวาดตรงคอนะคะในส่วนของคอเก็บเข้าไป 0.5 นะคะตรงคอเก็บคอค่ะเป็นคอกลมแต่เราก็ต้องเก็บนะเพราะว่าเป็นเสื้อเข้ารูปค่ะเป็นเสื้อเข้ารูปนี่ค่ะเก็บไปครึ่งเซนนะคะก็ตัดออกไปเลยนะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเช็คไหล่เลยนะคะดูสิรักแร้ก็สูงด้านหลังจะต้องสูงกว่าด้านหน้า1 เซนอันนี้9อันนี้8เช็คก่อนว่าได้ไหม8 เซนอันนี้9อันนี้ได้แล้วนะคะไหล่ในส่วนของไหล่เนาะถ้าเราทำปรับไหล่ปรับทรงเกล็ดแบบนี้ไหล่เราไม่ต้องปรับขึ้นปรับลงนะคะด้านหลังเขาจะสูงกว่าด้านหลังเขาจะสูงกว่าเลยถ้าทำเสื้อเข้ารูปแบบปรับทำเกล็ดแบบนี้นะคะตรงไหล่ของตรงเนี้ยตรงช่องของรักแร้ตรงนี้เขาจะสูงด้านหลังจะสูงกว่าอยู่แล้วไม่ต้องปรับแล้วนะคะไหล่ตรงนี้ไม่ต้องปรับนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าสร้างแบบนี้นะถ้าสร้างปิดเกล็ดแบบนี้ไม่ต้องปรับไหล่แล้วนะคะคือได้แล้วเช็คแล้วว่าตรงไหล่ของด้านหลังตรงนี้9 นิ้วตรงนี้8 นิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะในส่วนของด้านหน้าคือด้านหน้าเขาต่ำกว่าด้านหลังอยู่แล้วด้านหลังก็คือสูงกว่าด้านหน้าอยู่แล้วก็คือได้ไม่ต้องไปปรับเขาแล้วแต่เราก็ต้องเช็คทุกครั้งนะคะเพื่อนค่ะเราต้องเช็คทุกครั้งต่อมาเราจะมาปิดเกล็ดตรงนี้นะปิดเกล็ดตรงนี้
ปิดเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาแต่งคอนะคะเราจะมาแต่งคอเราจะมาแต่งคอของเสื้อไทยเรือนต้นนะคะวัดออกจากเส้นคอฐานคอออกไปไซส์ใหญ่นะประมาณ2 เซนนะคะก็วัดออกไป2 เซนนะคะต่ำลงมาจากเส้นคอ1 เซน1 เซนครึ่งค่ะนะคะแล้วขีดเส้นลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะขีดเส้นลักษณะนี้แล้วเราก็แบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะ12 เซนครึ่ง6 เซนนิดๆแบ่งครึ่งค่ะขีดเส้นแล้วขีดเข้าไปนะคะประมาณ2 เซนใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะวางจากจุดไหลตรงนี้นะคะมาหาจากจุดไหลตรงนี้มาผ่านจุดเส้นที่เราวาดลงมา2 เซนแล้วมาหาเส้นกลางหน้าไม่ใช่เส้นนี้นะคะเส้นนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวางเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเส้นนี้นะคะแล้วเราก็มาขีดไม้บรรทัดเส้นตรงแบบนี้เพราะเราจะเคยติดกระดุมแต่ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดตรงนี้ขีดยาวลงมาตรงนี้คอเสื้อเขาจะหักนะอันนี้ไม่งงนะให้โค้งใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วมาถึงเส้นกลางเสื้อตัวนี้พอเส้นนี้เราใช้ไม้บรรทัดตรงขีดนะคะเพื่อนๆค่ะไม่งงนะต่อมาเราจะมาเช็คด้านหลังของคอเสื้อนะคะในส่วนของคอเสื้อด้านหลังนะคะวัดลงมา1 เซนนะคะไซส์ใหญ่วัดลงมาจากฐานคอด้านหลัง1 เซนพับเส้นไหลเลยค่ะพับเส้นไหลนะคะพับเกล็ดก่อนพับเกล็ดเลยเดี๋ยวเราจะแต่งนะพับเลยค่ะแต่งไหลพับเลยค่ะวางให้ตรงกันนะคะจากเส้นคอนะคะวางให้ตรงกันแล้วเราจะโค้งเส้นไหลนี้ด้วยเราจะโค้งตรงรักแร้ด้วยเพราะเข้าหักเราจะต้องแต่งใหม่นะคะวางให้ตรงเลยค่ะนี่ค่ะฐานคอให้ตรงกันนะคะฐานคอให้ตรงกันเราโค้งคอเลยค่ะประมาณ1 เซน 0.75 ถึง1 เซนอย่าให้เกิน1 เซนนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าให้เกิน1 เซนนะคะตรงไหล่ตรงนี้เราแต่งเลยเพราะเข้าหักเนาะใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเลยค่ะแต่งเลยนี่ค่ะถ้ากลัวไม่สวยนะวางเลยนี่ค่ะวางจากเส้นคอนะคะนี่ค่ะก็พอดีกับที่ก้อยขีดเมื่อกี้แหละประมาณนี้นะคะของคอหลังอันนี้เรียบร้อยนะคะตรงรักแร้ของตรงนี้ลูกค้าตัวใหญ่ทรงใหญ่ก็จะไม่เก็บนะคะตรงรักแร้จะไม่เก็บคือเราจะเก็บรักแร้ตรงนี้เป็นบางกรณีของแต่ละคนนะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่าเราเต้าเราใหญ่แต่ว่าเนื้อเราไม่มีเราจะต้องเก็บตรงนี้บ้างถึงจะเป็นเสื้อมีแขนก็ต้องเก็บนะคะแต่ตัวนี้ก็ไม่เก็บนะแต่ถ้าเก็บแบบนี้นะคะเพื่อนขาประมาณครึ่งเซนนะประมาณนี้นะคะเก็บให้ดูเลยแล้วกันเนาะเก็บให้ดูเลยแล้วกันเก็บแล้วเราก็เช็ครักแร้ว่าหายไปไหมหายเราก็คว้านลงนะคะนี่ค่ะเก็บอย่างนี้เลยเก็บไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ทำเป็นกันทรงเสื้อจะได้สวยหน่อยนะคะนี่ค่ะโค้งใหม่เลยค่ะต่อมาในส่วนของตะเข็บนะคะคัดเส้นจะคัดเส้นจากไหล่นะคะลงไปจะไม่คัดตรงรักแร้นะคะเพื่อนค่ะคัดจากไหล่เลยก็ขีดลงไปเลยนะคะเดี๋ยวก็ตัดออกไปเลยในส่วนของชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะวางให้ตรงกันเดี๋ยวเราจะคัดเส้นตรงเส้นไหล่นะคะเราจะไม่คัดตรงรักแร้นะนี่ค่ะกลางไหล่ตรงนี้ชิ้นหลังเอาไว้ก่อนเดี๋ยวด้านหน้าก็จะตัดออกไปก่อนนะคะนี่ค่ะ
ตัดออกไปเลยค่ะตรงเส้นนี้จะต้องเป็นเส้นตรงนะคะเส้นของตรงนี้ของชิ้นหน้าต้องเป็นเส้นตรงอย่าให้เข้าหักนะคะตรงนี้สำคัญเวลาเราไปต่อตะเข็บผ้าเวลาเราไปต่อผ้าเนี่ยตรงนี้สำคัญตรงเป็นเส้นตรงลงมาแล้วตรงนี้เราก็โค้งให้สวยนี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นทรงนมของเรามันขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะคะเพื่อนๆขาขึ้นอยู่กับมือเราตรงนี้ในส่วนของคอนะคะเดี๋ยวก็จะวาดกระดุมเลยจะขีดเป็นกระดุมให้เพื่อนๆดูวัดลงมาจากเส้นฐานคอลงมานะคะประมาณ2 เซนนะคะประมาณ1 เซนครึ่งค่ะประมาณ1 เซนครึ่งอย่างนี้แล้วขีดไว้ลักษณะนี้นะคะให้วัดจากเส้นกลางออกมาครึ่งเซนจากเส้นกลางออกมาครึ่งเซนนะคะกระดุมจะใหญ่อยู่ที่2 เซนนี่ค่ะขีดอย่างนี้เลยเราจะได้กระดุมเม็ดแรกนะคะเราจะได้กระดุมเม็ดแรกนี่ค่ะต่อมาก็จะห่างอยู่ประมาณ3 นิ้วก็คือมาตรฐานทั่วไปนะคะขีดไว้เลย3 นิ้วมาตรฐานทั่วไปประมาณนี้นะคะรังกระดุมแล้วแต่เรานะ3 นิ้วครึ่งก็ยังได้นะคะห่างจากเส้นกลางหน้าออกมาครึ่งเซนนะคะนี่ค่ะครึ่งเซนนะคะกระดุมใหญ่อยู่ที่2 เซนนะคะใหญ่ๆเกินนะฮะไม่สวยนะ2 เซน2 เซนครึ่งก็ใหญ่ไปแล้วนะ1 นิ้วเนี่ยกระดุมอะนะคะอันนี้เรียบร้อยในส่วนของกระดุมตรงนี้ก็จะตัดเดี๋ยวค่อยตัดนะในส่วนของชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะแปลงของชิ้นหลังเพื่อนๆเห็นเกล็ดตรงนี้ไหมบ่าเราอะตรงเส้นบ่าเราวัดออกมาประมาณ1 เซนฉะนั้นเราจะต้องแต่งเกล็ดตรงนี้เพื่อที่เราจะคัดเส้นถูกต้องไหมคะนี่ค่ะตรงจากเส้นบ่าเราวัดเกินออกมาเพราะว่าบ่าเขาหักเพราะว่าเราบวกเกล็ดเนาะตรงนี้เขาเกินออกมา1 เซนเราจะต้องเก็บโค้งเส้นนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเราแต่งตรงนี้เลยนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเส้นให้สวยงามนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษแล้วเราก็พับเกล็ดเข้าไปตรงนี้แล้วเราเช็คว่าบ่าเราโอเคไหมนี่ค่ะตรงนี้เขาก็จะเก็บเข้าไปมันก็จะพอดีกับตรงที่เรายื่นออกมาเนาะนี่ค่ะพอดีเลยโอเคก็ปัดผ่านได้เลยนะตัดออกไปเลยเป็นเกล็ดนี้นะคะนี่ค่ะตัดออกไปเลยอันนี้ก็ตัดออกให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะในส่วนของสาบนะคะเพื่อนค่ะก็จะบอกว่าเราทำชุดไทยเนี่ยสาบนะถ้าเราพอจะมีผ้าเราก็ตัดสาบเต็มเลยก็ได้ในส่วนของชิ้นหน้าก็คือตัดสาบเต็มตรงนี้เลยนี่ค่ะตัดสาบเต็มตรงนี้เลยเนี่ยมันจะสวยกว่าแต่จะไม่ให้ใหญ่กว่าเส้นตรงเอวตรงนี้นะคะตรงเส้นเกล็ดเส้นยาวลงมาเลยถ้าเราพอจะมีผ้านะคะตัดอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะเอียงมาจากตรงนี้ก็ได้นะคะเห็นเส้นสาบไหมตรงนี้ขีดเลยประมาณนี้ค่ะเอาเส้นคอด้านบนเป็นเกณฑ์ตรงตะเข็บข้างตรงเกล็ดนี่เป็นเกณฑ์นะคะในการตัดสาบนะคะคือนี่ก็คือสาบเสื้อของด้านหลังก็เหมือนกันนะคะด้านหลังเราก็โค้งอย่างนี้เลยสาบเสื้อไทยเรือนต้นนะคะโค้งอย่างนี้ลักษณะนี้ตัวนี้เสื้อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาเป็นคอกลมเสื้อไทยเรือนต้นเดี๋ยวก็จะพาสร้างแขนนะคะแขนเดี๋ยวก็จะติดเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาวนแขนให้เพื่อนดูในเสื้อไทยเรือนต้นนะคะอันนี้เท่ากันเราต้องเช็คด้วยนะคะตรงไหล่ตรงนี้เท่ากันไหมตรงคอเท่ากันไหมอันนี้เท่ากันนะคะเดี๋ยวจะสร้างแขนนะคะรอบวงแขนตัวนี้54 เซนนะคะ54 เซนกระดาษมาเลยพับกระดาษนะคะเดี๋ยวจะทำแขนยกให้เพื่อนๆดูด้วยเลยนะคะเพื่อนขาทำแขนยกแขนจีบแบบในแพทเทิร์นนี้เลยแบบไม่ต้องแยกกระดาษเราไม่ต้องไปแยกกระดาษนะคะ
ดี๋ยวก็จะทำเผื่อ2แบบเลยเผื่อลูกค้าเอาไปทำจีบทำรูดนะคะสันทบกระดาษเข้าหาตัวเรานะคะเพื่อนค่ะตัวนี้ลูกค้าวัดต้นแขนมาให้15 นิ้วจะเช็คต้นแขนให้ด้วยว่าจะไม่ให้ต้นแขนลูกค้าหายพับสันทบกระดาษเข้ามาหาตัวเราก็จะขีดจากเส้นด้านบนลงมาเผื่อเอาไว้เหลือๆเอาไว้ยกหัวแขนให้ลูกค้านะคะ4 นิ้วก่อนขีดไว้เลยขีดไว้ก่อนนะคะแล้ววัดลงมาจากมุมนี้ลงมาเหมือนเดิมค่ะ8 นิ้วครึ่งนะคะเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมสร้างแขนนะคะเหมือนเดิมแล้วขีดเส้นจากเส้นมุมกระดาษตรงด้านตัวเราวัดออกไป8 นิ้วค่ะขีดเส้นแล้วขีดเส้นหากันจากลักษณะนี้เราจะได้เส้นสามเหลี่ยมลักษณะนี้54หาร2 54แบ่งครึ่งค่ะได้เท่าไหร่54ลักเล54เพราะว่าเขาไซส์ใหญ่เนาะแบ่งครึ่ง26ครึ่ง26ครึ่งค่ะ26ครึ่งติ๊กไว้เลยนี่ค่ะขีดเส้นฉากนะคะเพื่อนขาขีดเส้นฉากเลยจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่ง3ช่องให้เท่ากันอันนี้ก้อยกะนะอันนี้ก้อยกะนะคะแบ่ง3ช่องให้เท่ากันขีดเส้นฉากค่ะขีดเส้นฉากจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่2วัดขึ้นมา2 เซนครึ่งเหมือนเดิมค่ะ2 เซนครึ่งค่ะจุดที่3วัดขึ้นมาครึ่งเซนนะคะจุดที่4วัดขึ้นมา3 เซนค่ะติ๊กเอาไว้เลยใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะวางเลยนะคะวางจากจุดที่1นะคะจากจุดนี้มุมกระดาษมุมนี้ตรงนี้ผ่านจุดที่2มาหาจุดที่3มุมนี้นะคะวางเลยนี่ค่ะวางให้พอดีก่อนนะนี่ค่ะเลื่อนหาขีดเลยนี่ค่ะเราก็หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วมาวางจุดที่3และจุดที่4นะคะเราก็มาวางจุดที่3และจุดที่4ได้จังหวะแล้วเราค่อยโค้งนี่ค่ะจุดนี้กับจุดที่3จุดนี้ได้จังหวะก่อนค่อยโค้งนะคะนี่ค่ะได้แล้ววัดความยาวของแขนเรากำหนดเท่าไหร่วัดลงไปเลยนะคะจากเส้นกลางแขนนะคะนี่ค่ะความยาวของแขนวัดลงไปเลยเดี๋ยวจะพาสร้างแขนมีเกล็ดข้อศอกด้วยนะคะสร้างแขนมีเกล็ดข้อศอกด้วยนี่ค่ะความยาวของแขนเราขีดไว้เลยนะคะแล้วก็ความยาวของไหล่ศอกของเพื่อนๆเท่าไหร่วัดไว้เลยนะคะไหล่ศอกของเพื่อนๆเท่าไหร่วัดไว้เลยนะคะของก็29ลูกค้าเขียนให้มา29เซนนะคะไหล่ศอกนี่ค่ะไหล่ศอกติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นออกไปนะคะขีดเส้นออกไปเป็นเส้นฉากเลยนะคะแขนยาวขีดเส้นออกไปเลยค่ะปลายแขนเราวัดปลายแขนบวกรวมเรียบร้อยได้เท่าไหร่ตัวนี้ปลายแขนจะอยู่ที่20 เซนนะคะ22ค่ะก้อยพูดผิดขอโทษทีปลายแขนจะอยู่ที่22 เซนบวกรวมแล้วเรียบร้อยแบ่งครึ่ง22แบ่งครึ่งก็คือ11เซนวัดออกจากสันทบออกไป11 เซนนะคะนี่ค่ะเป็น23แล้วกันเล็กไปก็มองว่าเล็กไปลูกค้าตัวใหญ่เป็น23 เซนนะคะนี่ขีดเส้น23 เซนแบ่งครึ่งก็วัดออกจากสันทบกระดาษแล้วติ๊กขีดจากเส้นใต้ท้องแขนคือจุดที่4ขีดจากจุดที่4หาเส้นปลายแขนนะคะจากจุดที่4หาเส้นปลายแขนนี่ค่ะแขนยาวนะต่อมาเราจะมากิ้งจุดตัดออกไปก็คือกลิ้งออกไปเลยนะคะกดรอยออกไปเลยค่ะเพื่อนคะกดรอยออกไปเลยจุดใต้รักแร้คือจุดที่4ขีดโยงลงไปหาเส้นปลายแขนค่ะกิ้งเส้นปลายแขนออกไปด้วยกิ้งเส้นข้อศอกออกไปด้วยค่ะนะคะจุดที่2กิ้งออกไปจุดที่3กิ้งออกไปพลิกกระดาษเลยค่ะนะคะขีดเส้นเลยปลายแขนตรงนี้เบาๆไว้ก่อนเพราะพวกนี้เราจะแต่งเส้นใหม่เส้นข้อศอกนะคะเส้นกลางแขนตรงนี้ขีดย้ำได้เลยเพราะว่าตรงนี้ใช้เลยนะคะในส่วนของปลายแขนตรงนี้ยังไม่ต้องใช้แต่เราต้องขีดไว้ก่อนเพราะเราต้องแต่งเส้นใหม่เพราะว่าแขนจะมีเกล็ดข้อศอกนะคะมาดูว่าเราจะทำยังไงแขนที่มีเกล็ดข้อศอกที่เรากิ้งออกไปตรงนี้นะคะตรงจุดที่3และจุดที่2นะคะในส่วนของวงแขนหน้าจะต้องเบากว่าแขนหลังถูกต้องไหมคะเราแต่งเลยวัดลงมาครึ่งเซนนี่ค่ะครึ่งเซนใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้ววางแต่งใหม่เลยนะคะเพื่อนขานี่ค่ะวางตรงนี้
ก็ให้บาลานซ์กันนี่ค่ะอย่าให้หักนะตรงนี้สังเกตดีๆอย่าให้หักนะคะนี่ค่ะโอเคหมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วค่ะโอเคเราได้เราก็แต่งเส้นเลยนะคะนี่ค่ะเส้นนี้เราได้แล้วเราแต่งเลยอันนี้คือเส้นแขนที่ไม่รูดนะคะคือแขนตัวนี้คือแขนธรรมดาแขนที่ไม่รูดเราได้แล้วนะคะตรงนี้คือเส้นใต้ท้องแขนเส้นตรงต้นแขนเช็คว่าได้ไหมของลูกค้าวัดมา15นิ้วอันนี้ได้16นิ้วก้อยปัดผ่านนะคะคือได้ไม่ฟิตต้นแขนแน่นอนนะคะตรงแขนตรงจุดนี้ต่อมาเราจะมาทำแขนอันนี้เป็นแขนธรรมดาที่ไม่รูดหัวแขนที่ไม่จีบหัวแขนนะคะเดี๋ยวค่อยทำเกล็ดข้อศอกทีหลังเดี๋ยวจะมาแปลงแขนการรูดแขนนะคะตรงนี้เวลาเรารูดแขนทั่วไปปกติแล้วก้อยถ้าลูกค้าไม่เอารูดอะไรเยอะคือทำออกมาแล้วสวยคือไม่เรื่องเยอะนะคะวัดขึ้นมาเลยค่ะก็จะวัดขึ้นมาเลยจากเส้นกลางแขนตรงนี้หัวแขนก็จะยกขึ้นมาเลยประมาณ5เซนหรือ6เซนก็จะยกขึ้นมา5เซนนะคะยกขึ้นมาขีดเส้นเราโค้งเส้นใหม่เส้นนี้ก็เอาอยู่นะยังใช้อยู่นะในกรณีที่เราจะไปตัดแขนเสื้อธรรมดานะคะเราจะโค้งเส้นใหม่โค้งให้สวยนะคะโค้งเส้นใหม่นี่ค่ะโค้งให้สวยแล้วเราวาดไหมขออนุญาตหมุนนะคะนี่ค่ะอันนี้ในกรณีที่แขนเราจะไปรูดนะคะเพื่อนค่ะก้อยขออนุญาตหมุนนะคะก้อยไม่ถนัดนี่ค่ะเราแต่งเส้นได้เลยนี่ค่ะให้เอาขึ้นจากจุดที่3คือตรงนี้นะคะขีดโค้งนี่ค่ะในกรณีที่แขนรูดนะคะเพื่อนค่ะแขนรูดนะนี่ค่ะเลยเราแต่งให้สวยงามให้เรียวนะคะขีดเอาไม่ต้องไปแยกกระดาษเขาไม่ต้องไปแยกกระดาษเขาอันนี้เราก็ไปรูดหัวแขนได้เลยเราไปรูดหัวแขนได้ใส่กับตัวเสื้อได้เลยต่อมาเราจะทำแขนจีบเราจะทำยังไงเราเช็ควงแขนของเราตรงนี้คือ54ถูกต้องไหมคะรอบรักแร้ของเรา54รอบวงแขนของเรา54แขนใน54แขนตัวเสื้อเราจริงๆ54ทีนี้เราจะมาวัดวงในวงเนี้ยวงที่เราขีดออกไปเนี่ยค่ะคือวงที่เราแต่งเส้นใหม่เส้นนี้ถ้าเราจะไปทำรูดคือตัดเส้นนี้ได้เลยนะคะถ้าเราจะรูดแบบไม่ต้องทำจีบเอาเส้นนี้ไปตัดได้เลยนะนี่ค่ะเราก็เช็ควงด้านนอกนะคะเช็คเลยวัดเลยได้กี่เซนได้กี่เซนอันนี้ได้65ลบไป54เพราะรักแร้จริงเรา54ถูกต้องไหมคะ65ลบ54 11เซน11เซนเราจะมาทำเกล็ดเราจะมาทำจีบ11เซนเราจะทำทั้งหมด4จีบข้างละ2จีบ11เซนเราจะแบ่งข้างละเท่ากัน11หาร4นะคะ11หาร4ได้จีบละ 2.75 เซนเขียนไว้เลย 2.75 เซนอันนี้เป๊ะๆเลยนะคะเพื่อนขาไม่งงนะเกล็ดนะคะตรงจีบเราจะห่างจากเส้นหัวแขนออกมาข้างละ1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งจากจุดนี้มา1เซนครึ่งนะคะจากข้างแขนมา1เซนครึ่งจีบจะใหญ่อยู่ที่จีบ2.75 เซนนะคะวัดออกมาเลย 2.75 เซนถึงตรงนี้ก็คือความใหญ่ของจีบตรงนี้เกล็ดห่างจีบห่างอยู่ที่2เซนนะ2เซนแล้ววัดออกมา 2.75 นี่ค่ะ 2.75 ด้านอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันจีบใหญ่ 2.75 มาจากไหนก็คือเราวัดตรงนี้ออกมาได้เท่าไหร่ได้65เราก็มาลบกับวงแขนของเราก็คือ54ลบแล้วก็ได้11เซนเราจะทำจีบ4จีบทั้งหมดนะข้างหน้า2หลัง2แล้วก็หาร4เลยหาร4ได้ 2.75 คือจำนวนใหญ่ของจีบแต่ละจีบนะคะจีบตรงนี้จีบห่างอยู่ที่2เซนจีบกว้างข้างละ 2.75 นี่ค่ะอันนี้คือจีบแล้วเราขีดลงมาเป็นเส้นฉากลงมาประมาณ3เซนนะคะจีบไม่ใหญ่มากจีบไม่ลึกมากค่ะกำลังน่ารักประมาณนี้ตีเส้นฉากเลยค่ะอันนี้ในกรณีแขนจีบนะคะเพื่อนค่ะทำง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะจีบสดภาษาช่างเราไม่ต้องไปคัดแยกกระดาษเพราะว่าไม่ใช่แขนฟิลิปปินส์นี่ค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วในการทำจีบเราก็ไปทำจีบสดได้เลยตัดผ้าแล้วต้องไปทำจีบสดได้เลยนะคะตรงจีบตรงนี้ทำแบบวิธีง่ายๆตรงนี้ก็จะตัดออกไปนะคะเดี๋ยวก็จะมาแปลงของแขนเวลาไปตัดแขนที่ไม่รูดไม่จีบแขนด้านในนะคะตัวนี้ก็จะตัดออกไปก่อนต่อมาเราจะมาหาเส้นข้อศอกเราจะมาทำเกล็ดศอกของชุดแขนชุดไทยนะคะในเกล็ดของข้อศอกตรงนี้เส้นศอกกับเส้นปลายแขนก็จะแบ่งครึ่งคือเส้นแขน3ส่วนจะทำแขน3ส่วนให้ลูกค้าด้วย9นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งก็จะเป็น 4.75 นะคะ 4.75 จะทำเป็นแขน3ส่วนให้ลูกค้าไปเลยตรงนี้คือเส้นแขน3ส่วนนะคะนี่ค่ะเส้นข้อศอกเราวัดจากเส้นใต้ท้องแขนมาหาเส้นปลายแขนเราซิว่ากี่เซนนะคะจากเส้นข้อศอกกี่เซนจากใต้ท้องแขนมาหาเส้นข้อศอกตรงนี้เส้นข้อศอกจำไว้เลยนะคะจดเอาไว้วัดลงมานะคะเส้นข้อศอกปลายแขนของเราที่เรากำหนดขีดแล้วเรียบร้อยคือ24เซนก็ทำให้ลูกค้าเป็น24เซนนะคะลูกค้าไซส์ใหญ่24เซนเขียนไว้ก่อนนะคะ24เซนเขียนไว้ก่อนเส้นใต้ท้องแขนมาหาเส้นข้อศอกวัดว่ากี่เซนนะคะ13เซน13เซนด้านบนแล้วด้านล่างกี่เซนวัดไว้นะคะจากเส้นข้อศอกมาหาเส้นปลายแขนเรากี่เซนวัดไว้อันนี้25ครึ่งก้อยปัดไปเป็น25นะคะขอเป็นตัวเลขไม่เอาเศษเสี้ยวเอาเป็น25จากจุดนี้มาถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆวัดได้24นิ้ว24เซนครึ่งก็ปัดมาเป็น25เลยก็ได้อันนี้ก็ปัดมาจาก25เซนครึ่งปัดเป็น25เซนวัดจากเส้นข้อศอกลงมา25เซนจดตัวเลขเอาไว้เราจะมาทำเกล็ดข้อศอกเกล็ดข้อศอกเราจะบวกไป2เซนวัดลงมาเลยค่ะ2เซนนะคะ2เซนนี่ค่ะวางไม้บรรทัดให้มุมฉากตรงเส้นข้อศอกนะคะเพื่อนๆค่ะมุมไม้บรรทัดตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้เราจะไม่ใช้เส้นข้อศอกโดยตรงนะวางจากเส้นที่เราตีมุมของแขนตรงนี้ที่เราตีลงไปแล้วเนี่ยวางไม้บรรทัดมุมไม้บรรทัดให้ตรงเส้นนี้ให้ขนานกับเส้นข้อศอกนี่ค่ะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็แบ่งครึ่งเกล็ด2เซนนะคะนี่ค่ะวางขนานแล้วขีดออกไปเกล็ดยาวอยู่8เซนนะคะ8เซนถึงตรงไหนติ๊กนี่คือเกล็ดข้อศอกไม่งงนะนี่ค่ะเราได้แล้วต่อมาเราบวกเกล็ดไปแล้ว2เซนปลายแขนตรงนี้ของเราหายไปแล้วเราจดเอาไว้25เซนฉะนั้นเราจะต้องวัดจากเส้นที่เราต่อจังเกล็ดตรงนี้2เซนเราจะต่อจากเกล็ดตรงนี้ลงไปให้ได้25เซน25เซนตกถึงไหนเราวัดเอียงไม้บรรทัดนะคะเอียงไม้บรรทัดเพราะว่าแขนไทยตรงข้อศอกเขาจะงอนะคะเอียงไม้บรรทัดแบบนี้เลยนะคะ25เซนตกถึงไหนให้ดูเส้นปลายแขนตรงนี้เป็นหลักนะเส้นปลายแขนเราตรงนี้เป็นหลักวัดเอียงไม้บรรทัดจากจุดนี้จากเส้นใต้เกล็ดนะคะลงมา25เซนถึงตรงไหนตรงนี้นี่ค่ะแต่เขาจะต้องต่ำกว่าเส้นปลายแขนจริงเราประมาณ1เซนนะคะเอียงไม้บรรทัดหาเลยนี่ค่ะเอียงหาเลยเอียงไป25เซนเราตกถึงไหนประมาณนี้นี่ค่ะจุดเอาไว้ขีดเส้นนี่ค่ะให้ต่ำกว่าเส้นแขนจริงปลายแขนจริงประมาณ1เซนเราจะอยู่ที่ประมาณนี้เราจะได้เส้นแขนใหม่นี่ค่ะต่อมาเราจะต้องแต่งแขนแล้วนะคะตรงแขนตรงนี้ปลายแขนเราจุดนี้มาจุดนี้คือ24เซนตอนแรกอยู่แล้วคือรอบปลายแขนของเรามันหายไปแล้วเราวัดตรงนี้เอียงมามันหายไปแล้วฉะนั้นเราจะต้องขีดออกไปอันนี้ปลายแขนเราขีดเลยฉะนั้นเราจะต้องขีดออกไปก็คือวางไม้บรรทัดจากเส้นจุดนี้คือ24เซนวางไว้ตรงนี้เลข24เซนวางไว้จุดนี้นะคะเลข1จะให้ไปอยู่ตรงปลายแขนถึงจุดนี้นะคะ24เซนให้อยู่ตรงนี้วาง24เซนไว้ตรงนี้นะคะของรอบปลายแขนเรานะคะนี่ค่ะเลข1จุดตรงนี้เราจุดตรงนี้ก็คือเส้นปลายแขนเราจะได้เส้นแขนใหม่นะคะจุดไว้เลยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโค้งแขนเส้นนี้เราไม่เอาที่ค่อยบอกว่าขีดบางๆเอาไว้เราจะมาโค้งปลายแขนคือใช้ไม้บรรทัดนะคะมองเห็นกันอยู่เนาะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะวางนี่ค่ะอันนี้เส้นข้อศอกดูนะคะให้วางไม้บรรทัดโค้งจากเส้นใต้รักแร้มาหาเส้นข้อศอกตรงนี้นี่ค่ะให้เข้ากินไปประมาณ1เซนนะคะกินเส้นข้อศอกเข้ามาประมาณ1เซนนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะเราได้เส้นใหม่แขนเขาจะโค้งนะคะแขนไทยนี่ค่ะเรียบร้อยนะคะการทำแขนเสื้อมีเกล็ดข้อศอกเส้นนี้เราก็ไม่เอาแล้วเส้นนี้เราไม่เอาแล้วเราได้เส้นใหม่
เสร็จแล้วเพื่อนๆขาแขนชุดไทย แขนชุดไทยนะคะแขนไทยดุสิตแขนขอโทษค่ะแขนจิตรลดาแขนไทยจิตรลดามีเกล็ดข้อศอกทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่งงนะลองทำดูถ้างงก็ดูหลายๆรอบนะคะอธิบายแบบง่ายๆในคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาการสร้างเสื้อไทยเรือนต้นแล้วก็แขนไทยเรือนต้นแบบมีจีบและไม่มีจีบนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ